พระคาถาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยของหลวงพ่อโสธรพระคาถานี้ควรสวดก่อนออกเดินทางไกลก่อนก้าวเท้าออกจากบ้านพุทธคุณของพระคาถานี้จะช่วยให้ท่านและครอบครัวของท่านผู้ที่ร่วมเดินทางกับท่านปลอดภัยและช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอีกทั้งช่วยให้ชีวิตของท่านอยู่เย็นเป็นสุขตั้งนะโม3 จบแล้วสวดพระคาถาว่าตามนี้นะครับอิติอิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะกายเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกะรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโส